วัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ มีข่าวว่าโอ้ยหนาวมากโอ้ยหนาวมากมันน้ำหลากมาค่ะจังหวัดที่น้อยอยู่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องก็เลยจะไปดูหนาวเหมือนกันนะเนี่ยน้ำหลากมาค่ะชวนนายไปดูพูดไม่ออก หนาวพูดไม่ออก หนาว Oui. Tu le vois vraiment des équipes transfigurées en plein chaleur. Ce matin, le club nautique, Hein? le club nautique, le kayak, il y avait deux loups. Ils étaient en train d'enlever tous les bateaux. Où ça? À En bas, le club nautique. Tu sais où il y a les kayaks? En bas, dans la maison. Oui. Il y avait de l'eau, la rivière arrivait là. Oui. La rivière passait sous le club. Tu comprends? Oui, on va voir. Ok. Mais c'est dommage.เห็นนั้นคือภาพที่ไหนมาเดินเล่นนะคะตอนที่น้ำยังไม่ท่วมค่ะดูสภาพหลังจากตอนที่น้ำท่วมนะคะเยอะมากเลยเมื่อดูเทียบกันนะคะมองไม่เห็นถนนที่ไหนเดินเล่นเลยค่ะเต็มไปด้วยน้ำเลยเมืองที่น้อยอยู่ที่นี่นะคะจะเป็นทางผ่านของแม่น้ำสองสายค่ะมาเจอกันก็เลยทำให้เกิดการรวมตัวของน้ำนะเพื่อนๆดูท่วมล้นมาจนถึงถนนเลยค่ะจึงเป็นเหตุให้นะคะไม่สามารถจัดงานคริสต์มาสได้ในเมืองค่ะเซ็งเลยค่ะเพื่อนๆได้ดูแต่น้ำนะคะปีนี้ประกาศฉุกเฉินค่ะอันตรายด้วยเนี่ยค่ะน้ำท่วมขึ้นมาถึงถนนเพราะอีก2 วันก็จะมาถึงเลยจริงๆแล้วจะมีการตลาดคริสต์มาสในเมืองแต่ตอนนี้โดนรถติดเลยนี่น้ำแรงมากนี่จะเกิดพายุมาเกือบอาทิตย์เลยฝนตกทุกวันเลยค่ะ
ปนี้นะคะเราขอบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวน้อยจะพาไปชมบรรยากาศกลางคืนเดินเล่นดูแสงไฟกันหน้านะคะคลิปนี้ขอลาก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ